สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับผมกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องเชือกป่านนะครับผม EP ที่5นะครับผมหรือ Between Us นะครับ EP ที่5ก็ EP ที่แล้วนะครับเกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับผมในคลิปนะครับผมเพราะอาทิตย์ต่างประเทศเนาะก็เลยทำให้มีภาพบางส่วนต้องตัดออกไปนะครับผมก็เลยจะหายไปบ้างบางช่วงนะฮะแต่ใน EP นี้กลับมาอยู่เมืองไทยนะครับผมเดี๋ยว react กันเต็มๆนะครับผมตลอดทั้ง EP นะฮะยกเว้นฉากที่เป็นเลิฟซีนเนาะอาจจะต้องตัดทิ้งนะครับผมก็เรียกกันไปยาวๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครนะครับผมอยากดูแบบเต็มๆนะครับผมแบบฟูลนะครับจอใหญ่ๆนะครับผมสามารถติดตามไปดูได้ที่ทาง iQIYI นะครับผมย้อนหลังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับ iq.com นะครับผมหรือว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับผมก็ไปติดตามดูกันได้นะครับไปรับชมกันได้โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปต่อกันกับ EP ที่5เลยดีกว่านะครับก่อนอื่นขอบคุณทางสตูดิโอบิสบินะครับผมแล้วก็iQIYIที่อนุญาตทำรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับเชือกป่านนะครับผม EP ที่5ครับไปเลยตอนนี้เนี่ยมึงกำลังเอ็นดูทีมมากกว่าคนอื่นๆถ้ามึงไม่ได้จริงจังมึงก็อย่าทำให้น้องมันคิดไปไกลกว่านี้เลยไม่รู้ว่าความรู้สึกตอนนี้มันคืออะไรอ่ะกูไม่ได้เอ็นดูน้องเพราะเคยนอนด้วยกันมาก่อนแน่นอนมันเป็นความรู้สึกดีๆพี่วินเฮ้ยไม่ใช่เราไม่ได้ชอบเฮียวินนะไอความรู้สึกที่มึงเป็นอยู่เขาเรียกว่ารักรู้ดีจังนะดีเนี่ยนี่คือกูมีเพื่อนจริงไหมเนี่ยฮัลโหลอยากคุยด้วยจังครับแต่นี่มึงกินขนมด้วยเหรอ นานๆกินทีอร่อยดีว่ะมึงติดจากไอทีมาดิเห็นพาบ่นอยู่กูกินทุกวันเลยตุนนิตาโตเลยอันนี้อะไรอ่ะสมาคมพ่อบ้านปรึกษาปัญหาครอบครัวกันเหรอครับไอ้ตุนไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่มีอะไรจะพูดก็นั่งเงียบๆไปว่าแต่มึงเหยไอดีนช่วงนี้สนิทกันจังเนาะสนิทอะไรวะจะเศร้าข่าวหูพึ่งก็น้องพามไง เห็นลงรูปคู่ด้วยกันบ่อยๆล่าสุดที่ไหนวะอควาเรียมเด็กตื่นใต้ทะเลไงเสือกกูเปลี่ยนใจละตอนแรกกูว่าจะอาสาพรีเซนต์ให้ไหนๆก็เป็นงานกลุ่มเพราะฉะนั้นพอหลวงข้อก็แล้วกันโอ้อะไรวะมาทำเนื้อหาขนาดนี้แล้วยังพรีเซนต์อีกไม่น่าเลยกูใช่อาทิตย์หน้าต้องเตรียมงานโอเพนเฮาส์แล้วอะเดี๋ยวเสาร์นี้กูกับพวกไอทีมจะไว้มาซื้อของแล้วเข้าชมรมทำป้ายกูฝากประสานงานกับทางมหาลัยดิได้ถ้ามีอะไรขาดเหลือก็บอกกูแล้วกันแล้วถ้าขาดของกินที่มึงพามทำหาให้กูได้ปะไอวินไอสัตว์เสืออีกคนนึงละมึงฟังเลยวะฟังเพลงไงแต่ปกติมึงไม่ค่อยฟังเพลงพวกมึงเคยไหมวะที่อยากรู้ว่าคนที่เราสนใจชอบอะไรอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรจากเพลงที่เขาฟังอินเลิฟนะอย่างเงี้ยเขาเรียกอินเลิฟ ก
อยากเข้าใจเขา โอ้โหมะนาวตกใจหมดเลย ฟังด้วยดิ เฮ้ย เพลงเดิมอีกแล้วไม่คิดจะฟังเพลงใหม่บ้างไง ไม่เคยได้ยินเหรอ เวลาเรายินฟังเพลงไหนในช่วงเวลานั้นๆน่ะ พอย้อนกลับไปฟัง เพลงนั้นก็จะกลายเป็นเรื่องเล่าช่วงหนึ่งของชีวิตเราไง เป็นไงคำพูดอาเทพปะอืม งง งง อะไรวะ นี่รู้ปะตอนอยู่บนรถอ่ะ เปิดฟังเพลงนี้วนไปเรื่อยๆ จนทีวินตื่นหมดแล้วเนี่ย แหม แหม เดี๋ยวนี้อะไรก็พี่วินนะ เรื่องเล่าช่วงหนึ่งชีวิตเขาเพราะพี่เฮียวินนี่แหละ ทำไม ต้องถามถึงพี่เหรอครับเปล่าซะหน่อย ถ้างั้น เพลงนี้ก็เป็นเพลงรัก ที่ยังไม่แน่ใจว่ารัก แสดงว่า ทีมกำลังลังเลเหรอลังเลเหรอ เปล่าสักหน่อยอ่ะ เพลงมันเพราะ ใครกันหน้าที่ทำให้ทีมของเราลังเล หรือว่าจะเป็นคนที่มารับเมื่อวานหยุดเลยนะหยุดเลยนะตัวดีทีม ตัวดี คิดเหรอว่าเรื่องแบบเนี้ย เราจะพลาด ว่าแต่มะนาวอะช่วงนี้ได้ข่าวว่า ดูเรื่องในชมรมว่ายน้ำเยอะสนิทกับใครเป็นพิเศษเหรอ เฮ้ย อาจารย์มาแล้ว ตั้งใจเรียนเอาเลยเอาชีทมายิ้มหน่อยหน้าไหนเนี่ย มาได้อยากวะโอ้ยหอมเข็มเฉยๆมึงเบียดอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยจะเบียดกูทำไมเนี่ย กูนั่งที่อื่นเองก็ได้ เบียดอยู่นั่นนะ ใครเบียด ไม่เห็นมีใครเบียดสักคน ไอทีมา ให้ลองนี้จริงเหรอ ดิมึงโทรมาหาเมื่อกี้เอง มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะวนไปรับพี่วินก่อนอ่ะ ค่อยมาหาเรา แล้วที่เราต้องซื้ออะไรบ้างนะ ไม่อาจสีแล้วก็อะไรอีกนะผ้าใบผ้าใบมีแต่ของใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะรถไอทีมมันจะไปใส่พอได้ยังไงวะหรือว่า กูจะอาสาไม่ไปดี มาแล้วแน่นักมึงอะมึงอะต้องไปของใหญ่ๆเขาส่งให้ได้เว้ย ตลอดเลยนะมึง ขี้เกียจ จะไปนอนซะหน่อย ถ้ากูไม่ได้นอนมึงก็ไม่ต้องนอน เฮ้ย นั่นปิ้นนี่ปิ้น เอ้าไม่ขึ้นเรียนกันหรอทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย อาจารย์เพิ่งปล่อยเมื่อกี้นี้เลยอ่ะ นี่พวกเรานึกว่าปิ้นจะไม่มาเนี่ย ก็เลยไม่ได้โทรตามอ่ะ โอ้โหคิดว่าจะมาทันครึ่งหลังอ่ะ นี่มาเสียเที่ยวอีกแล้วเหรอ วินไปทำงานมาหรอ หน้าโคตรเหนื่อยเลยอะ อยู่กองตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ นี่กลับห้องแล้วก็รีบอาบน้ำแล้วก็มาเรียนเลย เดี๋ยวตอนเย็นต้องไปอีเวนต์ต่ออีกอ่ะ ฮะ ไปอีกเหรอ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ ได้ครับ ซึ่งกองอะไรจ๊ะรุ่นหลัก 12%ไปออกกองมา ปิ้น งั้นรีบกลับไปพักไหมอะถ้าอยู่ต่อนะ ไม่ได้พักแน่ นั่นดิ เอ้าอะไรของมันวะ ซ้อนมอไซค์เป็นปะ ก็พอได้นะ พวกมึง ฝากด้วยนะ กูคงไม่ได้ไปช่วยถือของแล้วอะ เอ้า ไอ้บีมงจะไปไหน
เฮ้ย แล้วใครจะช่วยกูยกของอ่ะ เอ้า อะไรของมันวะ อ้าว ไอ้บี ไปไม่บอกสัก คน คำ ที่ชอบต้องมาก่อนเส มึง ม เล อ ยมึงต้องยก มึงตัวแทนมันมึงยกเลย ใครบอก ไม่ใครบอก มึ มึ ง ง ไป เลยแหละ มึงไปช่วยกูเลย เอา เดี๋ยวไปรอนี่ก่อนนะ หาเรื่องหนีด้วยแหละไม่อยากเป็นคนของ ปกติขับมอเตอร์ไซค์ในมอเนี่ยเสือจะไม่ค่อยมีหมวกกันน็อก2 อันนะจะมีแค่อันเดียว เขาไม่ได้คิดเผื่อว่าจะมีใครมาซ้อน เกาะแน่นๆนะปิ้น จะซิ่งแล้วอ่ะเกาะแน่น ดีมากเลยเดี๋ยวแยกกันเดินดีกว่า จะได้เร็วขึ้น ซื้อน้ำเปล่าแบบแพ็คมาเยอะๆด้วยนะ วันงานจะได้ไปแจกเด็กที่มาชมรม ไหนอ๋อพี่เอาขวดเล็กขวดใหญ่อะครับ เอาขวดอะไรก็ได้ แล้วถ้าขวดเล็กหมดล่ะครับ ก็เอาขวดใหญ่มา เราถ้าขวดใหญ่หมดอะ มึงก็หาซื้อเองสิเฮ้ย โอ้ ต้องเป่า เห็นแต่ขนม อะไรของมึงเนี่ย อะไรอะเฮีย ก็เผื่อเอาไปแจกเพื่อนๆที่ชมรมไง ว่ามาซื้อขนมแจกเด็กๆ ไม่ใช่มาซื้อให้ตัวเอง กองทัพต้องเดินด้วยท้องปะ ท้องไม่อิ่ม งานก็ไม่ดีอะดิก็2 ห่อได้ เสียงอ่อนมาก ปะมาเชื่ออื่นกัน เดี๋ยวไหนไหนปะ มึงเจ้าของลงที่ชมรมเลยปะหรือว่าค่อยลงพรุ่งนี้ ไม่เอาอ่ะเกลียดไว้พรุ่งนี้แล้วกัน อ้าว งั้นถ้าไม่ต้องเอาของลงอ่ะ พวกกู2 คนแยกกันนะ มึงกลับด้วยกันเหรอ เดี๋ยวกูไปส่งก็ได้ เดี๋ยวพวกกูไปดูหนังต่อ ไปด้วยกันปะเรื่องอะไรอ่ะ หนังผีเรื่องใหม่ที่เพิ่งเข้าอาทิตย์เนี้ย มีคนกลัวผี ไม่เป็นไรอ่ะมึง อุ้ย ไว้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ก็ได้ งั้นพวกกูแยกเลยนะ เจอกันมึง สวัสดีครับ เขาแค่เฮียเขาอยู่นะ ไม่ทิ้งเฮีย มองหน้างั้นหมายความว่าไงเฮีย คิดว่าผมจะเล่าเรื่องนี้เฮียกลัวผีขึ้นสมองให้พวกนั้นฟังเหรอ เปล่า จริงๆ มึงอยากจะไปดูหนังกับเพื่อนก็ได้นะ ไม่เอาอ่ะพอดีมีนัดกับพาวที่ชมรม มึงไปทำอะไรที่ชมรมทำอาหารวะ ก็นัดให้พามติวภาษาอังกฤษให้อะดิ นี่พามทำขนมรออยู่อ่ะ สรุปมึงจะไปติวหรือไปยิงขนมกันแน่ นะก็ต้อง2 อย่างเลยนะ แล้วนี่มึงอ่อนภาษาอังกฤษเหรอ เดี๋ยวติวให้ จริง ๆ ก็อ่อนทุกวิชาเลยอ่ะ จริงๆเลยนะมึงเนี่ย เดี๋ยวก็หลุดทุนหรอก ก็เพราะกลัวหลุดทุนนี่ไง ผมถึงไปให้พามติวให้เนี่ย ทำไมต้องไปเสียเวลาไกล ไปขึ้นรถ เฮ้ยเฮียกูขอขับเอง กูขับเอง กูนั่งรถคนอื่นขับแล้วกูเมาว่ะ ม
ไอ้เดี๋ยวช้านะรู้แล้ว จริงๆบีพาเราไปส่งโรงแรมแถวนี้ก็ได้นะ ไม่อยากรบกวนอ่ะเกรงใจ แถวนี้ไม่มีโรงแรมหรอก อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ นอนห้องเรานี่แหละ จะไปเสียเงินเปิดห้องทำไมอ่ะ นี่ตามสบายนะ จะนอนบนเตียงก็ได้ เพราะว่าเราไม่ถือ ไม่เอาอ่ะ เรายังไม่ได้อาบน้ำงั้นเดี๋ยวขออาศัยโซฟานอนก็พอ ขอคอนแทค นี่เวลาเหลือแค่นิดเดียวน่ะทำไมไม่รีบนอน ขอเช็ดหน้าแป๊บนึงอ่ะ นอนอย่างงี้ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวสิวขึ้น นี่ไม่เหนื่อยเหรอ นี่ขนาดเราเรียนอย่างเดียวอ่ะ ยังแทบตายเลยอ่ะ เหนื่อยดี แต่ทำไงได้อ่ะ นี่อยากรู้มานานแล้วอะเวลาโดนคนแปลกหน้าขอถ่ายรูปนี้อึดอัดปะ แรกๆก็อึดอัดแหละ แต่เดี๋ยวนี้เราชินแล้ว แล้วทำไมไม่ปฏิเสธอะ ปฏิเสธให้คนเดียวก็โดนเอาไปพูดแล้วว่ายิง จริง เราชินแล้วอ่ะ ช่างมันเถอะ ยินแป๊บเดียวก็เสร็จ ไม่เกรงใจเรานะ เหนื่อยมากเลยอ่ะ นี่เช็ดหน้าแล้วเหรอลูกเหมือนยังไม่ได้เช็ดเลยลูก วันนี้ตอนซ้อนมอไซค์สนุกมากเลยนะ ดูแลดีมาก เ
ไปก่อนนะบายบายบักลูบี้ โรบี รู้ตัวเธอคลั่งรักเขาแล้วแหละฉันว่า เป็นไรวะเนี่ย จะติวไหวไหมเนี่ย ต้องเปิดกล่องให้ได้กลิ่นหรือจะตื่น หอมนี่ใจคอจะตื่นเพราะว่าของกินจริงดิ โอ้โหเปล่ารีเครเลยอ่ะ ข้าวนี่เก่งจริงเลย ถ้าตั้งใจทำเนี่ยก็ไม่ยากหรอก ว่าแต่ นี่จะไหวใช่ไหมเนี่ย ฮะ อ่านไม่ถึง3 บทหลับ จะรอดไหมเนี่ย ก็เวลาเห็นตัวภาษาอังกฤษทีไรอะหมอนปิดทุกทีเลยอะพาม ช่วงนี้อาจารย์เขายิ่งสอบควิสบ่อยๆอยู่ ระวังเรื่องคะแนนเก็บล่ะ เดี๋ยวก็หลุดทุนหรอก ครูเหมือนเฮวินเลยทำไมทุนนักกีฬาต้องดูคะแนนสอบด้วยอะ ลองให้พี่วินสอนดูไหม ฮะ ก็เห็นพี่ดีนบอกว่า พี่วินเรียนเก่งจะตายติวเพื่อนอยู่บ่อยๆ อาจจะสอนเก่งกว่าเราก็ได้ ไม่เอาอ่ะเฮวินแม่งขี้แกล้ง พี่วินเนี่ยนะขี้แกล้ง พามเนี่ย ไม่รู้อะไรจริงๆเลยเฮวินเนี่ยตัวดีชอบกวนให้โมโหอ่ะ แล้วเคยได้ยินปะที่เขาบอกว่าแกล้งเพราะว่าชอบอะแบบหาเรื่องแกล้งเพราะว่าอยากอยู่ใกล้ พามจะบ้าเหรอ ๆ มีอะไรปรึกษาเราได้นะ ปรึกษาอะไรไม่มีอะไรให้ปรึกษาทั้งนั่นแหละ อ๋อ คนนี้ก็เก่งแต่น้องพามเนี่ย มีคนมารับยังวะเนี่ย เราได้นะ ไม่มีเอารถมา เดี๋ยวขับกลับเอง ฉันว่านะให้เฮียวินติวให้ตอนกลางคืนอาจจะสมองแล่นกว่าก็ได้ เนี่ยน้องมานั่งมองรูปแล้วร้องไห้อีกนะ โอ้ยไม่เท่าเลยนะโอ้ยเต็มหน้าเลย โอ้ยไม่เอาค่ะบอลจะเอาไปครับไม่เดี๋ยวดูไหมโตไปอ่ะ พี่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติให้ได้เลยงั้นผมจะเป็นโค้ชคอยดูนักกีฬา เฮ้ย ได้ไงอ่ะ เป็นนักกีฬาเหมือนกันดิโอ้ก็ได้ก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ แต่เราต้องอยู่ด้วยกันนะ สัญญาเลย สัญญานะ ไปดิเลย ยังไม่รู้ว่าตกเป็นอะไรเนี่ย เ
จมเสียชีวิตหรืออะไรฮัลโหล ว่ายังไง ช่วงนี้ไม่ค่อยโทรมาเลยนะ หาคุณแม่เหรอ แม่ทำอะไรอยู่ล่ะครับ ก็นั่งดูละครเรื่อยเปื่อย เมื่อไหร่จะกลับมาบ้านบ้างล่ะ พ่อเขาบ่นถึง ช่วงนี้ผมกิจกรรมเยอะอะพอกลับมาถึงห้องก็หลับเป็นตายแล้ว เอาไว้ผมแข่งเสร็จ เดี๋ยวผมกลับไปหานะ จ้า โกหกแม่มันไม่ดีนะ ลูกว่างนั่นแหละ แล้วเรื่องแข่งเป็นยังไงบ้าง หลับเป็น ถ้ม่หว ตายอะไรหลับไม่ ก็อย่าน อนไม่หลับ ลื ไปหาห้องเย็นนะฮะ สบายมากครับแม่ เดือนหน้าผมมีหยุดยาว ไว้เดี๋ยวผมกลับไปหานะ ดีดีไว้แม่ทำน้ำพริกที่ลูกชอบไว้ให้อ๋อมาหาพี่เขาบ้าง คิดถึงน้องแย่แล้วมั้ง ไม่ได้เสียไม่ได้ตายนะครับผมเป็นความรู้สึกที่ผิดต่อพี่ชายไม่เข้าใจ พี่ เออ พี่โกรธผมอยู่หรือเปล่า เห็นไหมเขารู้สึกผิดต่อพี่เขาแต่ไม่รู้พี่เขาไปนอะไรไงแต่เหมือนกับพูดเมื่อกี้แม่พูดเหมือนไม่ได้ไปนอะไรมากนะนี่เวลาโทรหาแม่เลย กลับบ้านถึงแบบง่วงนอนนอนปุ๊บหลับเลยนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร มาหาห้องก่อนได้ตลอด แล้วก็ถือหมอนมามันนอนข้างเขาขอนอนด้วยนะเฮีย อุ้ย นอนได้แล้ว ไม่ต้องคิดอะไร กูอยู่ข้างๆมึงนี่แหละเฮียไม่ได้ล็อกห้องอ่ะ กูเปิดไว้รอคนแถวนี้ไง
แล้วเฮียรู้ได้ไงที่ผมจะมา ถ้าเป็นโจรนี่จบ แล้วมาไหมล่ะ นี่ยังไม่นอนเหรอเฮียผมทำเฮียตื่นหรือเปล่าเนี่ย หลับได้แล้วเด็กดี เฮียไม่อยากรู้เหรอทำไมผมเป็นแบบนี้ อยากรู้ดิ แต่กูอยากรู้ตอนที่มึงพร้อมจะเล่า ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ ขอบคุณครับ เลิกขอบคุณกูได้แล้ว เฮียอะไรอีก จนกว่าผมจะหายจากโลกบ้านี่อะเฮียเพิ่งมีใครได้ไหม ทีม ผมขอโทษเฮียถือว่าผมไม่ได้พูดนะ กูสัญญา กูจะมีแค่มึงเนี่ยจนถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ จนกว่ามึงจะดีขึ้น จนกว่าจะมีคนที่ดูแลมึงได้ดีกว่ากู จนกว่ามึงจะเบื่อกู หรือจนกว่าอะไรก็ตาม กูก็จะมีแค่มึง โอ้ยนี่มันบอกรักโดยไม่มีคำว่ารักแล้วเนี่ย เหมือนโดนขอเป็นแฟนเลยอะ ใช่ไหมใช่ไหม แล้วถ้าใช่ มึงจะมีคำตอบหรือเปล่าล่ะ แล้วเฮียล่ะ ถามผมจริงหรือเปล่า มีย้อนมีย้อน วันนี้นะเฮีย ก็ยังไม่ใช่คำตอบในวันนี้ ตื่น ตื่น นี่มาทำอะไรห้องผมเนี่ย มึงลืมตามาดูดีๆ นี่ห้องกู มาหาเขาเองจำไม่ได้ เออว่ะ
มา โอ้โห ดูว่าแปรงฟันได้แล้ว โอ้ย ไปแปรงฟัน บอกนะโอ้ยโอ้ยอืม โอ้ยหนีไปด้วย จนถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ จนกว่ามึงจะดีขึ้น จนกว่าจะมีคนที่ดูแลมึงได้ดีกว่ากู จนกว่ามึงจะเบื่อกู หรือจนกว่าอะไรก็ตาม กูก็จะมีแค่มึง เหมือนโดนขอเป็นแฟนเลยอะแล้วถ้าใช่ มึงจะมีคำตอบหรือเปล่าล่ะ แล้วเฮียล่ะ ถามผมจริงหรือเปล่า เขาก็ทำกับทุกคนแบบนี้ในทีม หวังอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้ย พอเขาได้ประโยชน์ตอนที่อยู่ในห้องตอนนั้นเนาะที่เหมือนกับดีนคุยกับวินอะไรอย่างเงี้ยทีมเขาเข้าใจว่าแบบทำแบบนี้เป็นพิเศษกับทุกคนเขาไม่ใช่เขาพิเศษอยู่คนเดียว ของมีประโยชน์อ่ะ กินเป็นใช่ปะกินเป็นทุกอย่างเลยเฮีย วันดีคืนดีอ่ะ มันจะกินเฮียเข้าไปด้วย โอ้อะ ระวังไว้เถอะ ก็อ่อยเขาไปอีก ใครกันแน่ถูกกินโอ้ยเฮีย เจ็บ ยิ่งโง่เลยเนี่ย งง ถ้าโง่แล้วน่ะ เดี๋ยวกูทำให้ฉลาดเอง อะให้กินเนื้อหมูจะได้ฉลาด ขอบคุณครับ มึงกำลังด่ากูทางสายตาอยู่ มึงคิดว่ากูทำแบบนี้กับทุกคน ถูกไหม เดาออกด้วย เนี่ยจะพูดอะไร ถึงกูจะใจดีไปทั่วนะ แต่กับมึง มันไม่เหมือนกัน เนี่ยจะพูดอะไร ก็ฉันพิเศษกว่าใส่ไข่ด้วยเห็นไหมล่ะ เพิ่มหมูให้อีก เรื่องเมื่อคืนที่คุยกันอะกูไม่ได้ละเมอ แต่กูขอเวลาหน่อยแล้วกัน เฮียทำอะไรก็เชิญนี่เรื่องของเฮีย กินได้แล้วจะได้รีบไป อะไรว่าคือ เฮ้ย ไข่กู พิเศษใส่ไข่ขอไข่เพิ่ม extra อร่อยเด็กยักษ์เลย เด็กยา
คิดค่าเช่าตู้เสื้อผ้าดีไหมเนี่ยโอ้หน้าเลือด โอ้ย อย่าบอกว่าผูกให้นะ นี่ผูกในไทยเองเป็นยังเนี่ยยังไม่เป็นนะเฮีย ปกติก็ให้พาผูกให้อ่ะ สะดวกดี เดี๋ยวกูสอนให้ จะไหวเหรอ นี่ก็ให้พามสอนให้ตั้งหลายทีแล้วนะเฮียโอ้โหไม่เป็นเลยอะไม่ไหวก็ต้องไหว มา เดี๋ยวกูสอนให้ พามเขาสอนจากด้านหลังหรือเปล่าล่ะ อืม นี่เขาสอนจากด้านหลังให้ดูในกระจก จะได้เห็นขวาซับท้ายขวาทับซ้ายถูกข้าง แฟนเวอร์เหมือนส่งแฟนไปทำงาน แล้วก็อันนี้ใส่ของ เหมือนแต่งตัวก่อนไปทำงานน่ะ เสร็จละ ง่ายไหมไว้วันหลังลองหัดผูกเองบ้าง จะได้ไม่ต้องไปกวนเพื่อน รู้แล้วนะ ชอบที่เขาทำให้เราพอได้เสร็จตาแบบมีความสุข ไปได้แล้ว ยืนยิ้มอะไรอยู่คนเดียว รู้แล้วนะไป ที่บ้าน บ้านใหญ่ เอ้าเฮียมึงกลับเหรอทำไมมึงกลับอ่ะ ที่โรงแรมมีปัญหา ก็เลยต้องอยู่เคลียร์ แล้วนี่จะไปโรงเรียนปะจะได้รอไปส่ง เฮียไปนอนเถอะ เดี๋ยวไปเองได้ แล้วกินอะไรไหมยังอ่ะ มีข้าวต้มปลากินไหม ไม่อะขอไปนอนดีกว่า นี่แกเพิ่งกลับบ้านเหรอ ก็ทำงานอ่ะพ่อ ที่โรงแรมมีปัญหาไม่เว้นวัน แต่แกก็ยังออกไปตะลอนได้สบายใจ เอ้า พ่อครับ คือเฮียเขา เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแกหุบปากไปบิว พ่อจะด่าผมก็ด่า อย่าไปพานใส่คนอื่น แกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนะ พ่อไม่รู้หรอกไป ฉันไม่ ทำ น่าง าน ไว้ใจปล่อยให้แกดูแลสุกี้ตั้งแต่แรก ถ้าแกเกิดมา แกไม่เคยทำให้ฉันภูมิใจสักวันหนึ่ง แรงมากประโยคนี้ แบบนี้ความพยายามของผมก็ถือว่าสำเร็จสิครับ เพราะผมตั้งใจให้เป็นแบบนั้นไง วันไหนที่พ่อภูมิใจในตัวผมอะจะเป็นวันที่ผมเสียใจมากที่สุด วัน ผมไม่เอาไหนได้มากกว่าที่พ่อเห็นอีก รอดูด้วยนะครับ เฮ้ยเฮียไปไหน ต้องไปเรียกมัน มันอยากไปไหนปล่อยมันไป พ่อ เผื่อพ่อไม่รู้นะ ที่เอาว่าถ่ายไปทั้งคืนอ่ะ ก็เพราะไปจัดการปัญหาโรงแรมของพ่อไง ผมเคยสัญญากับเฮียวินไว้นะ ว่าถ้าโตขึ้นน่ะ จะช่วยกันดูแลโรงแรมแต่ตอนเนี้ย
ขอให้มันจริงไปเลยวิวผมอยากจะรู้ว่าถ้าพ่อไม่มีโรงแรมนั่นน่ะพ่อจะกลับมาเป็นพ่อคนเดิมของผมเปล่า เรื่องที่บ้านเขาเข้มข้น ขอบคุณนะเฮียที่มาส่ง อืม เฮีย วันนี้ผมนอนกับพามนะ เฮียเอารถกลับไปก่อนได้เลย ตั้งใจเรียนล่ะ รู้ใช่ป่ะวันนี้ชมรมหยุดอ่ะ รู้ว่าหน้า เฮ้ย สายแล้วเนี่ย ผมไปแล้วนะเฮีย ไปเจอกัน ลืม ขอบคุณที่ผูกเด็กไทยให้นะพ่อ พ่อแล้วว่ะ ไอทีม ไปละบ๊ายบายเฮีย เจอกัน อ่ะเลื่อนขั้นว่ะจากเฮียเป็นพ่อว่ะ เกิดปัญหาที่บ้าน มีอะไรโทรมาแต่เช้าเชียว มาหากูอย่างนี้เรื่องใหญ่เลยอะดิ ระดับไอวิวคงไม่ได้ปล่อยให้มึงรู้เรื่องเองหรอกใช่ปะ ก็เมื่อเช้ามันโทรมา เสียงเหมือนจะร้องไห้อ่ะทะเลาะกับพ่อหนักเลยเหรอ ก็ปกติอ่ะ ชินว่ะ ถ้ามึงชินจริง มึงไม่มาหากูที่นี่หรอกเฮีย กูทำอะไรมันไม่เคยพอสำหรับเขาเลยว่ะ พยายามแค่ไหน ทำดีแค่ไหน มันก็ไม่เคยพอ กูอยากรู้ว่ากูต้องทำแค่ไหนมันถึงจะดีพอสำหรับเขาวะ กูเหนื่อยว่ะเชี่ยโคตรเหนื่อยเลย กูขอโทษว่ะ ช่วยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ความผิดมึงหรอก แล้วนี่เดี๋ยวเฮียไปไหนต่ออ่ะ กูก็คงขับรถเล่นแถวนี้ก่อนอะแล้วค่อยแวะไปเคลียร์งานที่โรงแรมต่อแล้วค่อยกลับบ้านอะ มีอะไรก็โทรมาแล้วกัน หรือว่างๆก็มานอนหอบ้างก็ได้ หอมมึงอะนะ เฮ้ย นอนได้เหรอวะ นอนได้ดิเฮียทำไมอ่ะ ก็ไม่รู้ เผื่อเป็นที่ประจำของใครเขาหรือเปล่า พูดไปเรื่อยวะเฮีย ไอวิน มึงไม่ขึ้นเรียนเหรอวะ วันนี้เจอกันแล้วว่า เรื่องมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย อ๋อ กูตื่นสายอ่ะ เนี่ยกำลังจะวิ่งละ ต่อหน้าต่อแหลงนะมึงอ่ะ ด่ากูอีกแล้ว นี่เฮียว่านพี่ชายกูเฮียน่าจะตูนเพื่อน คิดออกยังว่านวินวิว ว่าน วิน วิว ชื่อคุณจังวะ เหมือนเคยได้ยินที่ไหน เรารู้ความรักคนละหนึ่งอย่างใครยังไม่รู้ว่า ส เรา วัสดี เป็น ค ใคร รับเฮียว่าน สวัสดีครับ งั้นเดี๋ยวกูกลับก่อนแล้วกัน กลับดีเฮีย มีอะไรให้โทรมา ได้ ไว้เจอกัน
ยิ้มอะไรของมึงวะ เปล่า ใครยิ้ม พี่มึงอะมาทำอะไรที่มอ มันทะเลาะกับพ่อมา ชัดเป๊ะทุกอย่าง เรื่องเดิมๆ เรื่องเดิมๆอะไรของมึงวะ นั่นดิ พูดไปเรื่อย แต่ครั้งนี้กูว่าน่าจะหนักว่ะ ปกติมันก็ทะเลาะกับพ่ออยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เฮียแม่งดูซึมไปเลยอะหรอวะ ไปปลอบใจในเกม และเฮียแม่ง ก็เป็นคนไม่ชอบเล่าอะไรให้ใครฟังด้วย เขาเล่าให้ชัด เหมือนมึงอ่ะ เหมือนกู รู้ดีแล้วนะมึงอ่ะ นะไม่เรียนเดี๋ยวาสายเร็ว แล้วก็ใช้โค้ดเน้นทีเร็กซ์ไปปลอบใจเขา ทีม ใกล้ถึงรอบคัดตัวแล้วใช่ไหมสู้ๆนะ เดี๋ยวมันแข่งจริงเราจะไปเชียร์ เราไปด้วย จะไปเชียร์เรา หรือไปให้กำลังใจใคร นั่นน่ะสิ กับพี่พลึกเนี่ย ถึงไหนกันแล้ว ถึงไหนเลยเล่าก็แค่ คุณรู้หมดแล้วว่า คุยกันเฉยๆเอง เหรอ บ้านนี้เหลืองแดงเขียว ต้องไปท้องเลยพามตัวเองน้อยหน้ากันที่ไหนที่บอกว่าจะไปเชียร์เรา เชียร์เรา หรือพี่ดีน เมื่อกี้ได้ยินชื่อพี่หรือเปล่า เปล่าครับ วันนี้พี่ไม่ต้องเข้าชมรมอะไปกินข้าวก่อนนะ แต่ว่า วันนี้ นัด ผมนัดกับทีมไว้แล้วอะครับ ว่าจะกลับด้วยกัน เฮ้ยไม่เป็นไร เรากลับเองได้ พาไปกับพี่ดีนเถอะ แต่ว่า ฝากเพื่อนผมเลยนะครับพี่ดีน ไปเจอกัน เจอกันนะ บ๊ายบาย แล้วนี่จะกลับเลยปะ ยังอ่ะ อยากซ้อมสักรอบ2 รอบก่อน ใครแข่งแล้วเนี่ย แต่ชมรมมันปิดแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวลองไปดูก่อน ถ้าไม่ล็อกก็ได้อยู่แหละ งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้ ไปละ เจอกันมะนาว บายบาย หายไปทั้งวันเลยนะ งานเยอะเหรอครับ วุ่นวายนิดหน่อย เป็นที่ปรึกษาเขาไปแล้ว เสียงดูเครียดๆทะเลาะกันที่บ้านอีกแล้วเหรอพี่ สู่รู้จังวะ เอ้า พี่ถามเขาว่าเป็นห่วงปะ แค่ฟังเสียงนี่รู้เลยเหรอว่าเป็นยังไง หาทางเลี่ยงหาทางเลี่ยง ผมมีอะไรจะบอกอะ วันนี้กูทะเลาะกับพ่อเรื่องเดิมๆแต่มึงบางทีแม่งก็ไม่ไหวว่ะ อยากจะบอกความจริงเขาว่าคือใคร พี่ก็ลองระบายให้คนอื่นฟังดูบ้างสิ น้องพี่ไง มึงรู้ได้ยังไงว่ากูมีน้อง ก็พี่เคยเล่าให้ผมฟังไง พี่ลืมแล้วเหรอ น้องกูเป็นพวกชอบคิดมากอะกูไม่อยากให้มันเป็นห่วง ส่วนคนเล็กยังเรียนมัธยมอยู่เลย ไม่อยากให้มันมาคิดเรื่องอะไรพวกนี้ เป๊ะครบมากเลยว่านวินวิวจ้ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยเนี่ย กูจะเล่าให้มึงเครียดไปพร้อมๆกับกูเนี่ยแหละ มาเลยพี่
เต็มที่ครับผม แล้วนี่จะเข้าเกมได้ยัง ชวนคุยนั่นแหละ ใครกันแน่ที่ชวนคุยนะฮะ มึงย้อนกูเหรอไอเด็กเป็ด ก็มาดิครับ1-1เลยปะล่ะ เขากลับกับคนอื่นไปแล้วพามอะเราก็ต้องกลับคนเดียวเนาะจะมาซ้อมคนเดียวเหรอ การเดินทางที่ฉันไม่มีแม้จุดหมายรอบตัววุ่นวายจนไม่มีใครได้ยินฉันดำดิ่งอยู่ในกองของน้ำตาและไม่มีใครคนไหนที่จะดึงฉันขึ้นไปล้มสถิติตัวเองไม่ได้ใช่ไหมอุ๊ยตะคริวแล้วเหตุการณ์เหมือนวันนั้นด้วย เดี๋ยว ก่อนลงน้ำอย่าลืมวอร์มร่างกายก่อน ไม่ได้วอร์มร่างกายรอบนี้ ไม่ได้ เราต้องวอร์มร่างกายก่อน เพราะเดี๋ยวพวกเราจะจมน้ำ โตไปอ่ะผมจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ และผมอ่ะจะเอาเหรียญเงินมาฝากแม่ อ้าวทำไมหวังแค่เหรียญเงินอ่ะ ก็เหรียญทองอ่ะเป็นของพี่แล้วไง อ๋อ เข้าใจปมแล้ว โอ้ยตายแล้วถ้าจะมาช่วยเขาเนี่ยฮีวินจะกระโดดลงมาช่วยหรือเปล่า ว่าแล้วมา ที่มึงเคยบอกว่า มึงไม่เคยให้อะไรสำคัญกับชีวิตมึงกลืนน้ำลายตัวเองแล้วเหรอวะ กูว่ากูกับมันเกินเลยไปหน่อยแล้ววะกูไม่อยากเริ่มรักใคร เนี่ย เ
เฮียมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ประชุมยังไม่เสร็จ ใครอนุญาตมึงออกมาก่อน ก็ผมอยู่น้ำอ่ะ ในห้องประชุมก็มีน้ำวางให้ไม่ใช่เหรอ ก็ผมไม่อยากกินน้ำเปล่า ผมหอมกินนิดเดียวจิบเดียวเอง เนี่ยนะ ได้ แต่ต้องแลกกับ ไม่เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอก ก็แล้วแต่ อืม ถ้ามันเป็นล่อลูนแค่ไหนล่อลูนนี่เย็ มาน ๆตาย ไป แล้ว แล้ว เอาอย่างนี้ไปใช้กับคนอื่นได้บ้างวันเนี้ยล่อลูนนี่เย็นๆโอเคครับผมซีรีส์ยาวมากนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเราจะรีแคปกันไม่ให้ยาวมากเดี๋ยวกูคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะฮะโอเคเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้เราเอาไปเป็นคู่ดีกว่านะครับผมเอาไปคู่แรกก่อนง่ายๆก่อนนะครับ Bumblebee กับ Prince นะครับผม2คนนะก็เส้นเรื่องมันเหมือนกับว่าความรักมันเริ่มพัฒนาก่อตัวนะครับผมผัวชัดมากบีนี่คือแบบแอบชอบ Prince แล้วแหละรู้สึกว่าอยากจะแบบรู้สึกดีกับเขารู้สึกอยากอยู่ใกล้เขารู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วก็มีความสุขนะครับผมแล้ววันนี้ก็เหมือนกับแบบสามารถทลายกำแพงของ Prince ลงไปได้นะครับเพราะว่าตัวเขาเหมือนกับว่าอาสาช่วย Prince เพราะเห็น Prince เหนื่อยมากก็เลยอาสาว่าโอเคเดี๋ยวเราบลิ้นนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับพาPrince ไปนอนที่หอเราก็ได้พักผ่อนก่อนก่อนที่จะไปทำงานตอนเย็นอีกอะไรเงี้ยPrince ก็รู้สึกว่าประทับใจที่อยู่ดีว่าเขาก็ยอมให้ใช้ห้องของเขาเลยในการที่แบบว่าให้เรามาแอบพักผ่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่ตื่นขึ้นมาก็เห็นเขานั่งอยู่ข้างๆนะครับโซฟาให้เรานอนเขารู้สึกคือเหมือนก็แบบมันมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ดีก็มารอเราเนาะอยู่ดีมาช่วยเหลือเรารอเราแบบว่าให้พื้นที่ส่วนตัวแก่เราอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือเหมือนกับว่าปรินซ์คงรู้สึกมันรู้สึกดีอะแล้วรู้สึกว่าตอนมันมีอีกจุดหนึ่งคือตอนที่เหมือนกับว่าบีพาปรินซ์ออกมาคือแบบจุงมือออกมาเลยแล้วก็พาไปขึ้นมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือแบบถ้าไม่ให้คนคิดก็ต้องคิดเนาะต้องฟีลแบบว่าเฮ้ยอยู่ดีก็มีคนมาจับมือเธอคิดอะไรกับเราหรือเปล่าฉันก็รู้สึกดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นฟีลแบบนั้นอะก็กลายว่าจริงๆแล้วปรินซ์ก็รู้สึกดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะที่บีทำให้อะไรเงี้ยแล้วตอนที่เหมือนจอนจะออกไปก็มีการเอาผ้าห่มไปห่มตัวบีอะไรแบบนี้เนาะแล้วบีก็แกล้งหลับด้วยนะครับผมบีก็รู้สึกว่าพอเขาห่มให้เราแล้วก็ไปไม่ถูกเหมือนกันไปต่อไม่เป็นนะครับเขินเหมือนกันเลยเงี้ยก็เขินเสียทรงเหมือนกันนะครับตัวบีอันนี้ก็บีกับปรินซ์ครับจบไปมาเรื่องของอีกคู่หนึ่งก็คือเรื่องของดีนกับพามนะครับผมดีนกับพามเนี่ยเรื่องไม่ได้บอกอะไรมากมายเลยแค่บอกว่าความรักมันเริ่มพัฒนาขึ้นเยอะแล้วเยอะจนขนาดที่ทุกคนเนี่ยเห็นสังเกตได้แล้วว่าพี่ดีนกับพามเนี่ยต้องมีอะไรกันแน่นอนนะครับทุกคนก็จะมีการแซวกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยดีนก็มาหาพามบ่อยขึ้นพามก็หาดีนบ่อยขึ้นแต่พามในพีนี้จะมีบทสำคัญมากหน่อยตรงที่ว่าพามในพีนี้จะเป็นเหมือนกับว่าคนที่คอยอยู่กับทีมในช่วงที่ทีมไม่สามารถจะอยู่กับพี่วินได้หรือทีมต้องการใครให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นตัวละครที่เข้ามาเพื่อจะช่วยให้เหมือนกับว่าทีมเหมือนกับว่าเป็นตัวละครที่มาเป็นตัวคนที่บอกเป็นติวหนังสือให้ตัวทีมเนาะแล้วเราว่าอนาคตก็คือเดี๋ยวทีมต้องไปติวกับตัวของพี่วินอยู่แล้วเพราะว่าพี่วินก็เรียนเก่งถูกปะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัววินได้เข้ามามีส่วนในชีวิตของทีมมากขึ้นแทนที่จะเป็นพาวเนี่ยเพราะพาวก็ต้อง move ตัวเองไปอยู่กับพี่ดีนมากขึ้นเหมือนกันถูกปะเพราะฉะนั้นคือรู้สึกว่าต่างคนก็ต่างมีพื้นที่ของกันและกันเพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนกับเป็นจุดเชื่อมต่อของความสัมพันธ์ของสองคู่ว่าวันเนี้ยพามติวให้ทีมนะเดี๋ยวต่อไปนี่ทีมจะไปติวกับพี่วินนะหรือว่าวันนี้พามติวให้ทีมเนี่ยเพราะอะไรแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ทีมได้มีโอกาสในการพูดคุยกับพามและปรึกษาพามด้วยว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อพี่วินคืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพามก็เป็นเพื่อนที่สนิทพอที่จะสังเกตเห็นแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีแก่ตัวทีมได้ความรู้สึกคือตัวละครของพามก็จะมีบทบาทมากหน่อยกับความสัมพันธ์ของตัวทีมและวินใน EP นี้ทีนี้อีกคู่หนึ่งคือตัวตุลนะครับผมกับตัวของพี่ว่านนะฮะพี่ว่านนี่ก็โดนพ่อดุมานะครับผมทำงานนะช่วยโรงแรมมาก็จริงเหนื่อยก็เหนื่อยนะครับโตรุ่งมากลับบ้านมาเจอพ่อคิดว่าหนีเที่ยวนะครับไม่ช่วยโรงแรมก็เลยงงว่าพ่อไม่รู้หรือไงว่าลูกช่วยงานอยู่อะไรเงี้ยคือแบบ
เอาเป็นว่าไม่รู้พอไม่รู้ก็เลยว่าพี่ไปพี่ก็เลยนอยนะครับผมแล้วก็ประชดประชันใส่ว่าแดกดันใส่แล้วก็หนีออกไปขณะที่น้องชายเนี่ยรู้เรื่องทุกอย่างวิวก็เลยบอกพ่อว่าพี่เขาช่วยงานบริษัทอยู่เขาถึงกลับมาดึกแบบนี้กลับมาเช้าแบบนี้พ่อต่างหากที่ผิดนะฮะแล้วพ่อไม่เข้าใจแล้ววิวก็รู้สึกว่าอยากได้พ่อคนเดิมกลับมาแล้วรู้สึกว่าพ่อคนเดิมของเขาคงเป็นพ่อที่แบบน่ารักแต่พอพ่อที่มาทำธุรกิจที่มันใหญ่โตขึ้นมีชื่อเสียงขึ้นนะครับผมมีธุรกิจที่มันต้องดูแลมากขึ้นมีภาระหน้าที่มากขึ้นความรู้สึกคือพ่อเขาก็มีเหมือนกับอารมณ์หรือความรู้สึกหรือบรรทัดฐานบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาเคยเห็นเดิมๆตอนเด็กคุณพ่อเขาก็จะคงเปลี่ยนไปแล้วแหละเป็นคนใหม่เพราะเรารู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยในชีวิตของเรารวมถึงตัวเราเองด้วยมันจะเปลี่ยนไปทุกๆวินาทีครับผมวินาทีนี้ก็ไม่เป็นคนใหม่ที่ใหม่กว่าวินาทีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดแล้วก็เราคิดว่าไม่ต่างกันที่พ่อเขาเมื่อเวลาผ่านไปมีลูกนะครับผมลูกโตขึ้นธุรกิจใหญ่ขึ้นเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปความคาดหวังที่เขามีในตัวเขาสิ่งที่เขาเคยทำแต่ทำไม่ได้เขาก็เก็บความคาดหวังนั้นมาอยู่กับตัวลูกแทนนะฮะเราก็เหมือนกับว่าเขาคือบางทีมุมมองพ่อแม่มันมีหลายมุมมองเนาะมุมมองพ่อแม่บางคนก็รู้สึกว่าเราเลี้ยงลูกมาเพื่อจะให้ลูกเป็นอะไรก็ได้แต่มุมมองของคนบางคนมองว่าฉันสร้างอะไรบางอย่างมาเพื่อเป็นเลกาซี่หรือเป็นทรัพย์สมบัติที่ส่งทอดต่อให้ลูกฉันได้และให้ลูกฉันหวังว่าลูกฉันจะมาดูแลสิ่งที่ฉันสร้างนี้ต่อไปบางทีก็แบบความสุขของเขาเนาะเหมือนกับเป็นก้อนสมบัติของเขาที่เขาหวงแหนแล้วเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอนาคตของลูกๆแล้วก็มีภาพในหัวแหละว่าลูกจะมาสวมรอยต่อตรงนี้แต่ก็ลืมนึกไปว่าใจลูกอยากจะมาเป็นตรงนี้ไหมแล้วว่าครอบครัวแบบนี้ก็จะมีความลำบากนิดนึงเราก็เป็นนะครับผมบ้านก็มีธุรกิจเหมือนกันเพราะพอบ้านมีธุรกิจเราก็จะมีความแบบคาดหวังว่าต้องมาสานต่อธุรกิจไหมต้องมาทำดูแลธุรกิจต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งถ้าไม่มีต่อแล้วทำยังไงใครจะดูแลต่อมันจะมีปัญหาแบบนี้ในเมื่อพ่อของเราหรือที่บ้านเราสร้างอาณาจักรอะไรสักอย่างหนึ่งจะเป็นอาณาจักรเล็กหรืออาณาจักรใหญ่ขึ้นมาให้เราแล้วเพื่อเราดูแลต่อมันคือเลกาซี่อย่างหนึ่งที่มันตกทอดมาถึงเราแล้วไม่เป็นภาระต่อเด็กๆหรือภาระต่อพวกเรามันอยู่ที่พวกเราจะสานต่อนั้นหรือเปล่าเด็กคนนั้นจะคิดได้หรือเปล่าเด็กคนนั้นมีความคิดอย่างอื่นหรือเปล่าเราเปรียบเทียบว่าถ้าสมมติว่าบ้านนี้มีแค่คนเดียวนะฮะไม่ใช่มีวิวไม่มีวินนะครับมีแค่ว่านคนเดียวมีใครภาระก็ต้องตกอยู่กับว่านถูกไหมแล้วถ้าสมมติว่าอยากจะทำอาชีพอื่นว่าไม่อยากเป็นสิงห์เนี่ยมันคงกดดันชีวิตมากๆเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดได้กับใครหลายๆคนนะครับและทุกๆคนที่ตอนนี้ฟังเราอยู่บางคนอาจจะแบบเป็นลูกที่พ่อแม่มีธุรกิจที่ต้องพร้อมจะส่งต่อเป็นลูกคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าความหวังมันอยู่ที่พวกเขาหมดเลยแล้วมันก็ยากมากด้วยว่าและเขาจะส่งต่ออย่างเงี้ยสิ่งเนี้ยธุรกิจเนี้ยให้ต่อจากใครถ้าลูกไม่เอามันเลยเหมือนกับเราถูกบังคับมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเราโตมาเพื่อต้องทำอาชีพเนี้ยบางทีมันก็เหมือนโดนปิดกั้นเนาะแต่บางทีก็ต้องกลับมาคิดว่าหรือจริงๆแล้วมันควรทำหรือไม่ทำรู้สึกว่ามันมีเหตุผลต่างๆกันนะครับผมในแต่ละคนเนาะบางทีพ่อแม่ก็สำคัญสำหรับคนบางคนมากบางทีพ่อแม่ก็มองว่าตัวเองสำคัญเกินไปหรือบางทีพ่อแม่ก็มองว่าลูกสำคัญที่สุดมันมีหลายบริบทมากๆในชีวิตเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะเอาสูตรสำเร็จของใครคนใดคนหนึ่งไปตัดสินใครอีกคนได้มันอยู่ที่ความพอใจในขณะนั้นแต่เมื่อมันเกิดความไม่พอใจแบบนี้เช่นว่านไม่ต้องการแต่พ่อต้องการเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุทะเลาะกันแบบนี้แหละก็เริ่มเข้าใจเลยว่าเป็นความทุกข์ที่มันแบบมันหนักเพราะว่าเราไม่อยากเด็กๆทุกคนหรือพวกเราไม่อยากจะเกิดมาเพื่อทะเลาะกับพ่อแม่หรอกเราไม่อยากโตมาเพื่อทะเลาะกับพ่อแม่ด้วยเรื่องที่แบบเราไม่ต้องการรู้สึกว่าเราอยากจะรักเขาพวกเขาก็อยากให้พวกเขารักเราเหมือนกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราเข้าใจคนที่เกิดปัญหาแบบนี้มาแล้วรู้สึกว่าเราก็เห็นใจพวกเขานะแต่สุดท้ายเนาะชีวิตมันก็เกิดมาครั้งหนึ่งเนาะบางทีบางครั้งก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะเลือกที่จะทำอะไรเลือกที่จะทำให้พ่อแม่เราหรือเลือกที่จะทำให้ตัวเราเองแต่ทุกๆการเลือกมันมีผลจากการกระทำเสมอนะครับผมแล้วผลลัพธ์ก็มีเสมอเพราะมันก็ต้องเลือกให้ดีทีเนี้ยว่านเขาก็จริงๆว่าเขาก็เต็มที่กับที่บ้านนะแต่เขาอาจจะเหมือนกับว่าไม่มีผลงานที่เป็นผลแบบผลลัพธ์ชัดเจนจนพ่อเขาต้องตาต้องใจมันเลยเหมือนกับเป็นลูกที่เหมือนกับแบบไม่สนใจงานการเป็นลูกที่ไม่น่ารักเป็นลูกที่แบบจะทิ้งธุรกิจในสายตาพ่อเขาไปเสียหมดอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูต่อไปว่าปัญหาครอบครัวตรงนี้จะคลี่คลายยังไงนะครับผมแต่ที่แน่พอเขาไม่คลี่คลายพอเขาเป็นปมในใจก็เลยรุดมาหาตัวน้องชายเขานะครับก็คือน้องวินพอมาเจอปุ๊บก็มีการระบายความในใจกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยจนก็เจอกับตุลนะครับโผล่เข้ามาพอดีทำให้ตุลก็ปฏิบัติต่อเลยได้ว่าคนที่ฉันเล่นเกมอยู่ด้วยคนนั้นก็คือพี่ว่านนี่เองกลายเป็นตุลเขาก็เลยรู้เรื่องของพี่ว่านซะเยอะเชียวนะครับผมแล้วก็หลอกถามนู่นถามนี่เพิ่มด้วยจากพี่ว่านด้วยนะครับผมก็ต้องรอดูว่าความสัมพันธ์คู่เนี่ยจะพัฒนาต่อไปในทางไหนนะฮะทีนี้มาพูดถึงคู่หลักของเรานะครับผมคู่หลักของเราก็คือตัววินกับทีมเนาะวินกับทีมใน EP นี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ความสัมพันธ์กันเรื่องค่อยๆพัฒนาตัวเองเข้าใจกันเองแล้ว
เขาก็เข้าใจว่าความรู้สึกของเขามันคืออะไรวินเนี่ยเขารู้สึกว่าทีมพิเศษสำหรับเขาในหลายๆด้านนะครับผมเป็นคนที่พิเศษกว่าทุกๆคนเช่นกันทีมก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่วินก็พิเศษเหมือนกันว่ะในใจเขารู้สึกว่าเขาก็มีพี่วินเข้ามาอยู่ในใจเขาเหมือนกันแต่เขาคิดว่าแต่จริงๆที่พี่วินทำแบบนี้พี่วินไม่ได้ชอบเขาเพราะพี่วินทำแบบนี้พิเศษกับทุกๆคนนะครับผมทุกๆคนก็คงได้รับการทรีตหรือการปฏิบัติแบบนี้เหมือนกันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเปิดใจให้กับตัวพี่วินแต่ยิ่งหนีก็ยิ่งแบบยิ่งห้ามแบบยิ่งก็มันไปไหนไม่รอดเนาะเพราะสุดท้ายเขาก็ขาดพี่วินไม่ได้อยู่ดีพอเวลามีประเด็นอะไรแบบนอนไม่หลับเกิดเรื่องอยู่ขึ้นมาก็อยากจะต้องเข้ามาหาพี่วินเพื่อให้พี่วินปลอบอยากจะมานอนกับพี่วินนะครับผมเพื่อให้สบายใจและให้ตัวเองนอนหลับอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นยิ่งหนียิ่งเจอนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็หนีไปไหนไม่พ้นเพราะความรู้สึกของเขามันผูกติดกับตัววินไปแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่วินมีความสำคัญเข้ามาในใจเขาหรือเขามีความสำคัญบางอย่างในชีวิตเขาไปแล้วมันก็เลยเหมือนกับเขาขาดไม่ได้แต่แล้วเลยเป็นปัญหาว่าถ้าสมมติ EP ต่อไปเนี่ยพี่วินเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วพี่วินไม่อยากจะถลำหรือพี่วินกลัวว่าจะตกหลุมรักตัวทีขึ้นมาจริงๆแล้วเขากลัวว่าเขาจะเจ็บหรือว่าเขาไม่เคยรักใครเลยหรือเขารู้สึกว่าเขากลัวจะเสียคนที่เขารักไปเพราะว่าเราเคยเปิดประเด็นนี้ไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยวินเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยแบบมีสิ่งไหนที่เขาต้องยึดเกาะไว้ให้เป็นที่รักของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นลูกคนกลางได้สิ่งต่อมาจากพี่ชายแล้วก็ต้องส่งต่อให้น้องชายเพราะฉะนั้นเขาไม่อยากจะมีอะไรเก็บไว้ที่เป็นของรักของเขาและถึงให้มีเขาก็ไม่อยากจะมีเพราะรู้สึกว่าเมื่อเขามีเขาต้องเสียสิ่งนั้นไปทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขาจะมารักทีมเนี่ยถ้าเขาถลำลึกกว่านี้เขากลัวว่าวันนึงถ้าเขาเสียทีมไปเขาจะอยู่ไม่ได้เขาจะทนไม่ได้เขารู้สึกว่าเขาก็หนีตัวเองดีกว่าไม่อยากจะมีความรักดีกว่าซึ่งก็จะลำบากกับทีมแล้วเพราะทีมก็ขาดพี่วินไม่ได้ในตอนนี้นะครับว่าอาทิตย์หน้าเราจะเห็นตัวอย่างแบบว่ามาเคาะประตูหน้าห้องอยากจะเข้าห้องแต่พี่วินไม่ยอมเปิดให้เข้าห้องอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปแต่ที่เราชอบคือความน่ารักของตัวละครตรงที่ระหว่างทางเนี่ยเขาก็มีการตั้งคำถามว่าตัวเองชอบหรือเปล่าสุดท้ายเนี่ยพอเขาเห็นน้องเขาเนี่ยมาอยู่ที่ห้องเขาพอวินเห็นทีมเท่านั้นแหละวินก็เหมือนกับใจอ่อนคือเขาพร้อมจะเป็นทุกอย่างให้กับทีมเขาพร้อมที่จะเหมือนกับว่าให้ทีมเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอะไรเงี้ยประโยคแบบขอเป็นแฟนแต่พอขอเป็นแฟนเสร็จแล้วทีมเหมือนแบบไม่เซย์เยสเพราะว่าทีมก็ยังกังวลอยู่ไงว่าสิ่งที่พี่วินทำตอนนี้มันเป็นแค่ฉาบฉวยหรือเปล่าสิ่งที่พี่วินทำมันเป็นความพิเศษจริงหรือเปล่าแม้เขาจะซื้อโจ๊กใส่ไข่มาให้เขาก็บอกอยู่แล้วว่าพิเศษใส่ไข่ไม่เคยทำให้ใครเลยแต่วินมันก็ยังมีความลังเลเนาะว่าแบบมันเหมือนกับว่าถึงอยากจะจีบทีมก็จริงแต่เขาก็ไม่ไปสุดเหมือนกันเช่นกันมันก็ทำให้ทีมลังเลเหมือนกันว่าแล้วพอเป็นแบบนี้มันจะเป็นความรักจริงหรือเปล่าแล้วพอไปถามพามก็เหมือนจะให้คำตอบได้ไม่ได้สุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาตอนนี้มันเป็นความรักใช่หรือเปล่านะฮะก็ต้องรอต่อไปว่าจะหาคำตอบยังไงแต่ที่แน่ระหว่างทางที่เขาเล่าเรื่องความรักของ2ตัวละครนี้ไปเนี่ยความรักมันเริ่มเติบโตขึ้นในใจของพวกเขาทั้ง2คนแต่ระหว่างนั้นก็มีการเล่าเรื่องปมของทีมขนาดไปด้วยนะฮะว่าทำให้เรารู้จักปมของทีมมากยิ่งขึ้นปมของทีมอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยก็ได้ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าจะตอบรับเพียร์ไม่กล้าจะตอบรับวินว่าให้เป็นแฟนนะครับเพราะปมของเขาเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร 100% นะครับที่แน่ๆเรารู้แล้วแหละมันคงจะเกิดกับพี่ชายเขาแล้วพี่ชายเขาคงเป็นคนเจ็บหรือเป็นคนเกิดเหตุบาดเจ็บขึ้นมาหลังจากที่ช่วยเขาตอนนี้เขาเป็นตะคริวในช่วงตอนนี้เขาเป็นเด็กนะครับผมแล้วแต่เราไม่แน่ใจว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแต่ตอนแรกคิดว่าพี่ชายเขาเสียหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ครับพี่ชายเขายังอยู่เพราะว่าเขาคุยกับแม่บอกพี่ชายคิดถึงแต่เราไม่แน่ใจว่าพี่ชายเขาอยู่แต่อยู่ในสภาพแบบไหนหรืออยู่ด้วยแบบสมบูรณ์ 100% หรือเปล่าหรืออยู่แบบกลัวอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่เขากลัวน้ำมันไม่ใช่ว่าเขากลัวน้ำในจากเหตุการณ์วันนั้นอย่างเดียวนะมันมีอย่างอื่นประกอบด้วยตรงที่ว่าพี่เขาเตือนเขาว่าให้วอร์มร่างกายก่อนจะเล่นเนาะแล้วก็น้องบอกเขาจะวอร์มไปทำไมในเมื่อว่าถ้าสมมติวันหนึ่งเหรียญทองจะเป็นของพี่และเหรียญเงินจะเป็นของผมเราว่าตรงนี้อีกจุดหนึ่งแหละนอกจากการที่กลัวน้ำเพราะว่าเหตุการณ์วันนั้นแล้วเนี่ยจะมีเรื่องที่สัญญากับพี่ว่าพี่จะต้องเหรียญทองผมจะต้องเป็นเหรียญเงินมันเลยเหมือนกับเป็นการกดตัวเองไว้ให้ตัวเองไม่กล้าที่จะแบบแข่งขันไม่กล้าที่จะเอาชนะใครไม่กล้าที่จะเอาชนะจนได้เหรียญทองมันทำให้ทุกครั้งที่ต้องไปแข่งว่ายน้ำเพื่อจะชิงแชมป์หรือบางอย่างมันคือการที่จะมีสิทธิ์ได้เหรียญทองเขาเลยรู้สึกว่าเขาไม่อยากได้ตรงนั้นลึกๆมันเป็นสัญชาตญาณลึกๆที่อยู่ข้างในที่รู้สึกว่าฉันไม่อยากได้ตรงนั้นแม้ปากจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้คิดนะฮะแต่ลึกมันไปอยู่ตรงนั้นพอลึกๆมันเป็นแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาคือมันทำให้เขานอนไม่หลับผวาพะวงเมื่อถึงใกล้วันแข่งแล้วว่านี่คือส่วนหนึ่งของปัญหาในความรู้สึกของเขาเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากได้ที่1เลยเขากลัวการได้ที่1มากๆเลยเพราะเขากลัวจะแย่ตำแหน่งพี่ของเขา
และด้วยความที่พี่ของเขาเราไม่แน่ใจว่าพี่ของเขาตอนนี้ยังว่ายน้ำได้อยู่หรือเปล่านะมันอาจจะทำให้เขารู้สึกแบบไม่ดีเข้าไปใหญ่เพราะไม่ประโยชน์ในที่เขามองรูปแล้วเขารู้สึกว่าพี่จะรู้สึกไม่ว่าเป็นความผิดของผมหรือว่าพี่หายโกรธผมหรือยังหรือพี่ยังโกรธผมอยู่หรือเปล่านะเรารู้สึกว่าไม่รู้เหตุการณ์นั้นมันคืออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็กลายว่าเป็นความกังวลของเขาที่เขาทำไม่ดีต่อพี่เขาไว้นี่แหละคงจะเป็นปมใหญ่ๆที่ต้องรอการคลี่คลายนะครับผมซึ่งเราว่าคนที่จะช่วยคลายได้นอกจากตัวของวินแล้วก็คงจะเป็นพี่เขาเองนะครับผมที่จะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ก็ต้องรอดูนะครับผมที่แน่ตอนนี้น้องจมน้ำแล้วเดี๋ยว EP หน้าวินคงกระโดดออกมาช่วยนะครับผมเพราะว่าพามทิ้งไปหาพี่ดีนเราก็รู้ว่าเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องมาสอนว่ายน้ำดีกว่าเพื่อเก็บสถิติดีว่าพี่วินยังเข้ามาแล้วเห็นแล้วก็ช่วยทันนะครับผมดีว่าถ้าไม่งั้นนะก็คือจมน้ำไปแล้วแหละอาจจะซีมองเทงไปแล้วโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้เนาะโอ้โหแบบคับแน่นมากๆนะครับ EP นี้มีหลายประเด็นให้พูดถึงกันนะฮะแล้วก็ถ้าขาดตกหรือหกห้องประเด็นไหนไปลองมาเสริมเติมแต่งกันได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมทีนี้เรื่องการแสดงของน้องๆต้องชมนะรู้สึกว่าเราชอบการเล่นแบบลูกอ้อนของตัวเปรมมากๆเวลาเล่นกับตัวของบุญนะรู้สึกว่ามันจะมีลูกอ้อนบางอย่างซึ่งมันดูน่ารักแล้วมันรู้สึกว่าเราดูแล้วมันไม่ขัดตามันดูไม่น่ารำคาญแต่มันดูกลายเป็นว่าคนนี้น่ารักจังเลยแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นเสน่ห์บางอย่างที่มันมาจากตัวเปรมที่เราเห็นได้นะจากการแสดงหลาย EP ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยส่วนตัวบุญนะเราชอบงานสายตาเขาค่อนข้างจะชัดค่อนข้างจะดีดูธรรมชาติก็ที่เหลือไม่ต้องพูดกันนะครับผมพี่โอมพี่ฟลุกเขาเล่นดีของเขาอยู่แล้วนะครับเขาลอยลำมาแล้วโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมกับเชือกป่านนะครับผมวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย